อผ้าพริ้วไหวไปมายามเดิน บนทางเดินท่ามกลางหมู่ดาวบนโลกนี้ที่ใดจะมีหญิงงามหยาดเยิ้มเช่นนางฟ้าในหอเทพยดากำลังเริงระบำขับกล่อมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สวยงามสวยงามเยี่ยมแหมสวยจริงๆเลยเยี่ยมยอดเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยหยุดย้อยเทียนจะออกฆ่าคนแล้วหน่วยเทียนออกฆ่าคนแล้วตีเหรินเจี๋ยไม่ได้ถูกพิษสาเหตุการตายไร้ข้อสงสัยชายผู้นี้เป็นคนหอหวินเก๋อฟางใช่ไหมเขาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนที่หอหวินเก๋อฟางชื่อเตียวซาน7 วันก่อนเขาจมน้ำตายในทะเลสาบสาเหตุการตายไร้ข้อสงสัยใช่แล้วอย่าจับสีซัวเอ๊ะเจ้าว่าก่อนที่พวกเขาจะตายยิ้มอะไรกันเจ้าถามข้าแล้วข้าจะไปถามใครข้าเป็นแค่คนชันสูตรไม่ใช่หมอผีซะหน่อยเอาส่งมอบให้คุกเจียงซื่อเจียงของพวกเจ้าสาเหตุการตายไร้ข้อสงสัยอุบัติเหตุตกมาจากที่สูงมานายท่านทั้งหลายที่ผ่านมาเชิญทางนี้เลย มีอะไรเหรอได้ยินมาว่าเมื่อก่อนเนี่ย อะไร กลางดึกคืนหนึ่งเหยียนกัวกงได้ฝันเห็นนาง เหรอ สวรรค์เฟยเทียนโบยบินวนรอบกายถือเป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่ แล้วรุ่งขึ้นฮ่องเต้ก็เห็นแก่คุณงามความดีในการสู้รบของเขา จึงได้มีราชองค์การก่อสร้างหอจงเลี่ยฉือเหยียนกัวกงได้ใช้ทองมหาศาลเชิญจิตรกรมาวาดภาพฝาผนังนางสวรรค์เฟียเทียนโบยบินแต่ไม่คาดคิดเลยว่า3 เดือนผ่านไปภาพฝาผนังนี้วาดไม่เสร็จสักทีจนกระทั่งในคืนที่ฝนตกหนักเมื่อ7 วันก่อนรูปภาพบนผนังในหอจงลี่ฉือกลับปรากฏภาพของเฟยเทียนขึ้นมาภาพหนึ่งคืนนั้นมี
คนเห็นกับตาว่าในท่านเตียวซานหัวหน้าผู้ฝึกสอนแห่งหอหวินเก๋อฟางร้องเพลงอยู่ที่สารกลางทะเลสาบหูซินอยู่ดีๆก็พลันกระโดดลงไปในทะเลสาบนั้น ผิวที่น่าสงสารของข้า โอ้โหดูสิจะอยู่กับข้ามาตั้งแต่เล็กแต่น้อย อยู่กันมาตั้งหลายปีกำลังจะมีชื่อเสียงโด่งดังโถ่เอ้ย ทำใจดีๆ ก็มาตายเช่นนี้ได้ยังไงกัน แล้วเดือนหน้า พอจงเลียดฉือก็จะสร้างเสร็จแล้ว งานเลี้ยงฉลองที่เหยียนหวังจะจัดขึ้น ก็เชิญเจ้าให้ไปไร่รำอีกด้วย แล้วทีนี้ข้าจะไปพูดกับเขาว่ายังไงดีล่ะท่านได้ถามท่านได้ถามท่านต้องช่วยพวกข้าด้วยนะข้าไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว ชิวเหนียง ท่านจะทราบได้ยังไงว่าที่คนข้างนอกพูดกันนั้นไม่เป็นความจริง นางกีบเท้าเล็กอายุสั้นเช่นเจ้า พูดมั่วอะไร ข้าจะบอกพวกเจ้าไว้เลยนะ หากหอวินเก๋อฟางปิดตัวลง ไม่มีทางจะได้เสวยสุขสักคน อย่าเพิ่งไปแม่นาง ท่านคือแม่นางหลีลู่อยู่ แม่นางหลีก็เป็นนางระบำของหอหวินเก๋อฟางด้วยเช่นนี้ แม่นางกับหวินเพียว ไม่ถูกกันนักหรอก ถ้าในหอหวินเก๋อฟางนี้มีเพียงคนเดียวที่ชังหวินเพียวๆแล้วก็ ผู้นั้นคือข้าเอง เพราะก่อนนางจะโด่งดังข้าต่างหากที่เป็นนางระบำอันดับหนึ่งของหอหวินเก๋อ ๆ ฟา แม่ ง นางหลีตรงไปตรงมา ใต้เท้า แม้ข้าจะไม่พูดเรื่องพวกนี้ หากท่านสงสัยก็สืบหาได้อยู่ดี ข้าขอรบกวนถามอีกสักนิดคำพูดที่แม่นางพูดกับหัวหน้าจิวนั้น หมายความว่าอย่างไร ใต้เท้า ท่านเชื่อหรือไม่ว่า มนุษย์กระทำสิ่งใด สวรรค์ล้วนมองเห็น ข้าเชื่อ ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็เชื่อว่าเฟยเทียนฆ่านางงั้นหรือ บางครั้งในยามที่มนุษย์ทำไม่ได้ สวรรค์ก็ช่วยจัดการให้ เจ้าเป็นใคร
บังอาจเจ้าทำอะไรน่ะ เจ้าคือหน่วยเสริญอูจิน แม่นาง มาผิงไฟด้วยกันสิคงไม่ถึงกับให้ข้าหลบไปหรอกนะ ข้าเริ่มฝึกวิทยายุทธ์ตั้งแต่10 ขวบ พอ 16 ก็เข้าร่วมเสินอู่จิน เคยเจอมาหมดแล้ว อย่างเจ้าน่ะ ไม่เห็นจะน่าดูสักนิด เฮ้ยคือเดี๋ยวพอแล้วพอสมกับที่เป็นยอดหญิงแกล่งจริง ๆ แต่ก็ไม่ควรที่เจอหน้าแล้วไม่พูดจากันสักคำแล้วก็ชักดาบฟาดใส่กันนี่ ก็เจ้าทำตัวลับๆล่อๆเข้ามาเฟยเทียนถัง ข้าจะรู้ได้ยังไงว่าเจ้าเป็นใคร ต้องจับตัวกลับเสินอู่จินก่อนสิ ข้าได้รับคำสั่งให้มาศึกพอดีหอหวินเก๋อฟาง แล้วเข้ามาที่นี่ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ที่เจ้าเล่า เป็นถึงแต่เท้าตูเว่ยแห่งเสินอู่จินทำไมถึงได้มาดูคดีคนตายชาวบ้านด้วยล่ะ ฮอวินเกอฟางมีนางระบำตาย1 นาง แน่นอนว่าไม่ต้องถึงมือเสินอู่จินหรอก หากมีคนใช้โอกาสนี้สร้างข่าวลือเพื่อทำร้ายขุนนางในราชสำนักมันก็ต่างกันแล้ว เรื่องนี้ข้าก็เคยได้ยินมาว่ามีคนที่เห็นว่าเหยียนกัวกงไม่คู่ควรที่จะครอบครองหอจงเลี่ยฉือ ดังนั้นจึงให้เฟยเทียนออกอารวาส เย็นกูกงมีคุณงามความดีในการสู้รบทำไมจะไม่คู่ควรล่ะ ให้ข้าจับตัวคนปล่อยข่าวลือนั้นก่อน ข้าไม่ปล่อยมันไว้แน่ เจ้าก็ไม่เชื่อหรือว่าเฟยเทียนฆ่าคน ต่อให้เฟยเทียนฆ่าคนจริงๆ ข้าก็ต้องจับมาไต่สวนให้แน่ชัด อืม ตาท่านทั้งสอง ดื่มน้ำขิงแล้วร้อนก่อน เจ้าเป็นคนเห็นเฟยเทียนสำแดงฤทธิ์เหรอ ครับข้าน้อยเอ เจ้าง นั่นแหละที่สร้างข่าวลือ พูดความจริงออกมาดีกว่านะ เจ้าไม่ต้องกลัวเล่าความจริงออกมา ให้พวกข้าฟังเถอะนะ ขอเพียงเจ้าพูดความจริง เจ้าไม่มีทางเดือดร้อนแน่ เมื่อ3 เดือนก่อนข้าได้รับเทียบเชิญจากจวนเหยียนกัวกง พวกเขาให้ข้ามาวาดภาพฝาผนังเฟยเทียนที่หอจงเลี่ยฉือ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ที่ทำให้ภาพวาดฝาผนังนี้ไม่เสร็จสักที มีอยู่คืนนึงฝนตกหนักมาก ข้าเดินผ่านหน้าประตูเฟยเทียนถัง เห็นว่าด้านในมีแสงสว่างอยู่ ข้ายังนึกว่าเป็นโจรแอบเข้ามา แต่เมื่อข้าเข้าไปดูก็พบว่า วันต่อมาได้ยินว่าในท่านเตียวซานแห่งหอหวินเก๋อฟางตกลงไปในทะเลสาบแล้วจมน้ำตาย เจ้าก็เลยปล่อยข่าวลือ ว่าเฟยเทียนฆ่าในท่านเตียวซาน ไม่ใช่ข้าเพียงแต่ไปหาชิวเหนียงนะ ไปหานางทำไมกัน เพราะคืนนั้นบนผนังยังปรากฏข้อความขึ้นมา ผู้ที่ลบหลู่เทพพยดาจะต้องตาย แม้จะปรากฏเพียงครู่เดียว แต่ข้าก็ยังเห็นมันอย่างชัดเจนข้าก็เลยไปเกลี้ยกล่อมชิวเหนียงอย่าให้แม่นางหวินแสดงระบำนางฟ้าโบยบิน แต่ข้ากลับถูกนางไล่ตีออกมา สุดท้ายผ่านไปไม่ถึง10 วันเฟยเทียนก็สำแดงฤทธิ์อีกครั้งหวินเพียวๆก็ตายแล้วเช่นกัน คำพูดของเฮ่อจิวเหวินหากถูกผู้ไม่ประสงค์ดีนำไปใช้ประโยชน์ อาจทำให้เหยียนกัวกงเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ แต่ว่าตอนนี้ข่าวลือเรื่องเฟยเทียนฆ่าคนแพร่สะพัดไปทั่วแล้ว หากเจ้าคิดจะทำเพื่อเหยียนกัวกงจริงๆแล้ว ก็ควรจะสืบสวนคดีนี้กับข้าเพื่อจะได้ลบล้างข่าวลือนั่น สืบคดีกับเจ้าเนี่ยนะ ใช่ ใช่บ้าใช่บออะไร เจ้าเป็นแค่เจ้าหน้าที่ระดับซื่อเฉิง ถ้ายังเพิ่งจะย้ายเข้ามาทำงานในนครหลวง เมืองชางอันมีกี่ประตูเมือง มีวังกี่ตำหนัก มีกี่หอ มีกี่เมือง เจ้ารู้เหรอ ถึงได้กล้าโอ้อวดว่าจะสืบคดีนี้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้แม่นางเสี้ยกล้าพนันกับ พ ข้า นัน ไหม อะไร พนันว่าภายใน10 วัน ผู้ใดคลี่คลายคดีนี้ได้ก่อน หากเจ้าชนะ ต่อไปเจ้าจะทำอะไรข้าจะไม่ขัด แต่ถ้าหากข้าชนะ ดาบเล่มนี้จะมอบให้ข้าได้หรือไม่ ได้ งั้นตกลงตามนี้ ห้ามตามข้ามา โอ้เห็นสวยดู เจ้าดูอะไรอยู่
สินิสัยอย่างเจ้าได้แก้ไขหน่อยได้ไหม เจอหน้ากันจะชักดาบลูกเดียวอ่ะ ข้าบอกไม่ให้เจ้าตามมาไม่ใช่เหรอ เอ๊ะอย่ามากล่าวหาข้านะ ข้ามาถึงตั้งนานแล้ว ให้ข้าเดานะ คนอย่างเจ้าเนี่ยก็จะสงสัยว่าชิวเหนียนเป็นคนปล่อยข่าวลือเรื่องเฟยเทียนออกฆ่าคน เจ้าก็เลยมาที่นี่เพื่อสอบสวนนาง แต่เกรงว่าจะทำให้ผิดหวังซะแล้ว ชิวเหนียนเป็นคนค้าขายทำเช่นนี้ไม่ส่งผลดีต่อนางแน่ แล้วเจ้ามาทำไม เมื่อกลางวันข้าได้พบแม่นางผู้หนึ่งในหอหวินเก๋อฟางข้าสงสัยในตัวนาง ดังนั้นจึงอยากมาสอบถามชิวเหนียงหน่อยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเข้าใจข้าผิดข้าแค่มา ไม่มีบาดแผลอื่น น่าจะเป็นการแขวนคอฆ่าตัวตาย ปกติแล้วห้องของชิวเหนียง มักปิดลงกลอนประตูหน้าต่างเหรอ เรียนใต้เท้า ปกติชิวเหนียงเป็นคนไม่ชอบอากาศร้อน ช่วงนี้อากาศร้อนที่สุดในฤดูร้อน นางน่าจะเปิดหน้าต่างมากกว่าค่ะ แม่นางหลี เจ้าเห็นกับตาหรือว่าชิวเหนียงเนี่ยแขวนคอตายจริงๆอะ ใช่ข้ามาคุยธุระกับชิวเหนียง แค่ข้าเดินเข้าประตูมาก็พบว่า ข้าไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดชิวเหนียงถึงคิดสั้นฮะแย่แล้ว หรือว่าจะเป็นเฟยเทียนออกมาฆ่าคนอีก พูด แล้ว เหลวไหลกลับไปสอบสวนที่สันอูจินเดี๋ยวนี้ แต่เท้าเสี่ยตูเว่ยช่างน่าเกรงขามเสียจริง สืบหาสาเหตุการตายเรียบร้อยแล้วหมดธุระของข้าแล้ว ข้าขอตัว เชิญใต้เท้าเมือง อ๋อมีหน้าเราแม่นางหลีถึงได้กลัว เจ้าดูห้องนี้สิ ประตูหน้าต่างลงกลอนแน่นหนา หากชิวเหนียงไม่ได้แขวนคอตายเอง ไม่แน่ว่า อาจเป็นเฟยเทียนฆ่าคนจริง ตีลันเจีย อยากลองแทรกของสันอูจินเหรอ คือเอ่อ เมื่อครู่ ผู้ชนสูตรศพก็พูด ว่าชิวเหนียงแขวนคอฆ่าตัวตาย หากยังกล้าพูดถึงเฟยเทียนฆ่าคนอีกข้าจะจับตัวทันที แม่นางเสียใจเย็นก่อน สาเหตุการตายของชิวเหนียง แน่นอนว่าไม่ได้ถูกเฟยเทียนฆ่าตาย แต่ก็ไม่ใช่การแขวนคอเช่นกัน จากที่แม่นางเสี่ยวขุยกล่าวมา ห้องนี้เดิมทีหน้าต่างล้วนถูกเปิดไว้ ถ้าหากชิวเหนียงต้องการแขวนคอฆ่าตัวตาย พวกเจ้าลองคิดดูว่า คนที่คิดจะฆ่าตัวตายเนี่ยเหตุใดยังมาสนใจที่จะลงกลอนประตูหน้าต่างทั้งหมดก่อนล่ะ และถ้าเฟยเทียนฆ่าคนจริงๆนั่นก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะคงไม่ปิดลงกลอนประตูหน้าต่างก่อนไปแน่ เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็มีเพียงความเป็นไปได้เดียวก็คือ ฆาตกรจงใจลงกรอนประตูหน้าต่าง เพื่อให้พวกเราเข้าใจว่าชิวเหนียงแขวนคอฆ่าตัวตายเอง ถือว่าฉลาด เขาฉลาดแต่ถูกความฉลาดบังตาจนทิ้งพิรุษไว้ เขาทำเช่นนี้ทำให้ข้าเกิดความสงสัย แล้วเขาออกจากห้องที่ลงกรอนประตูหน้าต่างแน่นหนาเช่นนี้ได้ยังไงกัน นี่ก็เช่นกันกับการตายของนายท่านเตียวซานและอินเพียวๆเพียงแต่ตอนนี้ยังสืบหาอะไรไม่ได้เลยแม่นางหลีรู้จักเฮ่อจิวเหวินหรือไม่ ข้าไม่รู้จัก ใต้เท้าตีอ่าใต้เท้าตี ดูท่านทำงานยุ่งมาทั้งวันแล้วข้าเลยต้มบะหมี่มาให้ท่าน อ๋อ ขอบคุณนะป้าหู อ่าร บกวนท่านแย่เลย ไม่ต้องเกรงใจ ข้าเป็นแม่ครัวที่ศาลต้าหลีซื่อมา10 กว่าปี นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นคนเอาการเอางานเช่นใต้เท้าตี ถ้าหากขุนนางและใต้เท้าทุกคนเหมือนท่าน พวกเราชาวบ้านคงอยู่กันสบายกว่านี้นะอืม
กินอยู่จากฝ่าบาทก็ต้องแบ่งเบาภาระพระองค์ ชีวิตชาวบ้านก็คือชีวิตเช่นกันละเลยไม่ได้ ตายไปอย่างไม่มีเหตุผลได้ยังไง ใต้เท้าพูดได้ถูกต้องนัก ฝนจะตกแล้ว ข้าขอตัวไปเก็บผ้าที่ตากไว้ก่อนดีกว่า ได้ ฝนตกอีกแล้ว เหนื่อย เจ้าอีกแล้วเหรอ ดูเหมือนว่า พวกเราจะมีวาสนากันจริงๆนะ วาสนาร้ายน่ะสิ นั่นก็ถือเป็นวาสนาได้ เจ้าตามหลีเล่ออยู่ทำไมกัน เจ้าเราตามมาทำไม ข้ารับสารมาว่าหลีเล่ออยู่จะแทนที่อินเพียวๆเข้าไประบำที่โจรของปัวกง เจ้าเลยสงสัยว่าที่หอหวินเก๋อฟางคนที่ตายนั่นเกี่ยวข้องกับ ถ้าไม่ นาง เกี่ยวกับนางแล้วเจ้าจะมาทำไมเล่า นางพูดโกหก นางบอกว่านางไม่รู้จักเฮ่อจิ๋วเหวิน พวกเขาสองคนร่วมมือกันแน่ เดี๋ยว อย่าแหวกย่าให้งูตื่นนะ ไม่ใช่ข้านะ ไม่ใช่ข้านะ ไม่ใช่ข้าจริง ๆ นะ เยาหวน เยาหวน
น่าเสียดายจริงๆ ของพนันหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว นี่คือสิ่งเดียวที่พ่อข้าเหลือไว้ให้ ให้ข้าลองดูว่าจะสามารถซ่อมมันได้ไหมหลีเลื่ออยู่เหตุใดเจ้าต้องฆ่าเฮ่อจือเหวินคนของหอหวินเกอฟางที่ตายทั้งหมด เจ้าก็เป็นคนฆ่าใช่ไหมพูดมา ข้าไม่ได้ทำ ไม่ใช่ข้าจริง แล้วจะไปทำอะไรที่หอจงเลี่ยฉือเฮ่อจิเหวินตายยังไงกันแน่ ๆ เขาฆ่าตัวตาย ก่อนหน้านั้นไม่นานเฮ่อจูเหวินให้คนมาส่งจดหมายถึงข้า ให้ข้าไปพบเขาที่หอจงเลี่ยชือในเวลาพบค่ำข้าจึงไปที่นั่นเพียงลำพัง เมื่อข้าไปถึงเขาก็ห้ามขึ้นแสดงระบำนางฟ้า ไม่เช่นนั้นข้าจะเป็นเหมือนหวินเพียวๆและเชียวเหนียงที่ถูกเฟยเทียนฆ่าตาย จากนั้นเขาก็คลุ้มคลั่งเหมือนคนบ้า หยิบมีดขึ้นมา แล้วก็แทงลงบนหน้าอกของตัวเอง เจ้าคิดว่าพวกข้าจะเชื่อเจ้าเหรอ ที่ข้าพูดเป็นเรื่องจริงทั้งหมด แล้วที่ข้าถามว่ารู้จักเฮ่อจิเหวินไหมเนี่ยทำไมเจ้าถึงโกหกข้า เพราะเฮ่อจือเหวินตามตื้อข้า ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่สามารถสลัดเขาหลุด ข้าเลย ไม่อยากเกี่ยวข้องกับเขาอีก แต่เจ้าก็ยังไปพบเขา นั่นเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าชิวเหนียงตายยังไง ดังนั้นเจ้าก็เลยเชื่อว่า การตายของอินเพียวๆและคนอื่นๆ เกิดจากการแสดงระบำนางฟ้าโบยบิน ที่ลบหลู่เทพยดา จะทำให้ได้รับบทลงโทษ แต่เจ้าก็ยังกล้ารับปาก ไปแสดงระบำนางฟ้าโบยบินที่จวนกัวกง หรือว่าเจ้าไม่กลัวตาย กิเลสทั้งห้า ความละโมบเป็นอันดับแรก คนพวกนี้ถูกเฟยเทียนฆ่า เพราะพวกเขาล้วนแต่ละโมบโลภมาก แต่ข้าไม่กลัว เพราะระบำนางฟ้าโบยบินเดิมที่เป็นของข้า ข้าใช้เวลาครึ่งปีเต็มกว่าจะคิดค้นระบำท่านี้ออกมาได้ แต่คิดไม่ถึงว่ากลับถูกในท่านเตียวซานใช้ตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนแย่งระบำนี้ให้หวินเพียว นายท่านเตียวซานเหตุใดจึงทำเช่นนั้น ๆ เพราะหวินเพียวๆเป็นบุตรสาวนอกสมรสของเขา ในสมัยที่เขาออกเที่ยวเสเพลงเรื่องนี้ทุกคนที่หอหวินเกอฟางต่างรู้หมด หากใต้เท้าไม่เชื่อ ก็ให้คนไปสืบได้เลย เรื่องนี้ชิวเหนียงรู้หรือไม่ รู้สิ แล้วนางจัดการยังไง ในสายตาของชิวเหนียงมีเพียงเงินเท่านั้น พวกเราทุกคนที่หอหวินเกอฟางในสายตานางล้วนเป็นเพียงต้นไม้เรียกเงินเท่านั้น ไม่ว่าข้าหรือหวินเพียวๆ ขอแค่หายเงินให้นาง นางก็ไม่ปฏิเสธ ก่อนหน้านั้นข้าเพิ่งคุยเรื่องขอไถ่ตัวกับนางไป และไม่กี่วันต่อมาหวินเพียวๆ ก็มาแย่งระบำนางฟ้าบอยบินของข้าไป หากจะบอกว่าชิวเหนียงและนายท่านเตียวซานไม่ได้ร่วมมือวางแผนชั่ว พวกท่านจะเชื่อไหมข้ารู้ดีชิวเหนียงเห็นว่าไม่สามารถรั้งข้าไว้ได้ จึงคิดผลักดันให้หวินเพียวๆ โด่งดัง เพื่อที่นางจะแทนที่ข้า คนชุดดำที่รอบโจมตีเจ้า เจ้ารู้จักไหม ไม่รู้จัก คิดดูให้ดีก่อน นั่นเป็นคนที่จะฆ่าเจ้านะ ข้าไม่รู้จัก จะตายอยู่แล้วยังจะปากแข็งอีกข้าว่าถ้าเจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บบ้างคงไม่ยอมพูดความจริงสินะ ติรันเจีย นี่เจ้าถูกใจนางหรือไง ไม่นางเสี้ยข้าติเหรินเจียสื่อพอดีสิ่งที่ข้าต้องการคือหลักฐาน ไม่ใช่การลงโทษหรือทารุณแบบนี้ จะไปไหนน่ะ หาหลักฐาน เฮ้ยชุดดำที่รอบโจมตีเจ้า เจ้ารู้จักไหม ข้าไม่รู้จัก เอ่อ
ม่นางเสี้ย ชายคนนั้นล่ะ เขาหนีไปได้ โชคดีที่ยาที่เขาใช้เป็นเพียงยาสลบธรรมดา ไม่เช่นนั้นเจ้าคงไม่แค่สลบไปไม่กี่ชั่วยามเช่นนี้แน่ ข้าติดค้างเจ้า เป็นครั้งที่สองแล้ว ไม่ว่ากับใครเจ้าก็นับครั้งเช่นนี้เหรอ เพราะข้าไม่อยากติดค้างเจ้านี่ อืม ได้ ไปกันเถอะ เมื่อเจ้าตื่นแล้วก็ทำงานกันต่อ เจ้ามาที่นี่ทำไม ข้าจะไปทิ้งเจ้าไว้อย่างแน่นอน ไป ออกไปจากที่นี่ค่อยว่ากัน ไม่จำเป็น ทุกคนต่างก็รู้ดี วันนี้ไม่ว่ายังไง เจ้าก็หนีไปไม่พ้นแน่พวกเจ้ายอมมอบตัวซะเถอะเมืองเศร้าไป เจ้ารู้ได้ยังไงว่าเป็นข้า วันที่ชิวเหนียงตายเจ้าจำได้ไหมว่าหลีลุ่ยอยู่นะเรียกเจ้าว่ายังไง เชิญใต้เท้าเมือง หลีลุ่ยอยู่ ไม่ใช่คนของศาลต้าหลีซื่อ เป็นนางระบำของหอหวินเก๋อฟาง แล้วนางจะรู้ได้ยังไง ว่าเจ้าแท้เมื่อตอนนั้นข้าจึงรู้ได้ทันทีว่า พวกเจ้าต้องรู้จักกัน เพียงแต่ว่าทำทีว่าไม่รู้จักกัน ต่อมาตอนที่สอบสวนหลีลุ่ยอยู่ นางมักจะรูปกำไลข้อมือของตนโดยไม่รู้ตัว ตอนที่คนเรารู้สึกประหม่าตื่นตระหนก มักจะหาที่พึ่งทางใจบางอย่าง ด้วยเหตุนี้ข้าจึงเดาว่า คนที่ให้กำไลหยกนี้แก่นาง จะต้องเป็นคนที่นาง อยากจะพึ่งพาที่สุด จะใช้สิ่งใดมาแสดงความรักของสองเรา ได้ดีเท่ากำไรหยกคู่นี้อีกเล่า ใช่แล้วกำไรหยกนี้เป็นของแทนใจที่ข้ามอบให้นาง ดังนั้นวันนี้เจ้าจึงจงใจสั่งให้ทหารยามทั้งหมดออกไปด้านนอก เพื่อให้ข้าเข้ามาติดกับเองสินะ คนฉลาดเช่นเจ้าก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า ความห่วงใยจะทำให้เป็นเรื่องได้ พวกเจ้าฆ่าหวินเพียวๆแล้วคนอื่นๆทำไม ใต้เท้าทั้งสอง ข้าเป็นคนฆ่าทุกคนเอง ไม่เกี่ยวกับเศร้าไป เขาแค่มาช่วยข้าออกไปเท่านั้น ข้าขอร้องพวกท่านปล่อยเขาไปเถอะ ลู่อยู่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับลู่อยู่ ข้าเป็นคนฆ่าเองทั้งหมด ข้ายอมรับผิด เศร้าไป พวกเจ้าไม่ต้องแซงทำเป็นรับผิด พวกเจ้าเป็นพวกเดียวกันตั้งแต่แรกไม่มีใครรอดหรอก ตีเรินเจียถึงแม้ข้ากับเจ้าจะรู้จักกันได้ไม่นาน แต่ข้าก็นับถือเจ้าว่าเป็นผู้รู้จักแยกแยะ ใช่แล้ว ลู่อยู่มีความแค้นกับพวกเขาทั้ง4 คนจริงๆ แต่พวกเราตกลงกันแล้วว่าร้อยข้าเก็บเงินได้มากพอจะมาไถ่ตัวนาง จากนั้นจะไปจากที่นี่ ให้อดีตบุญเรือนหายไปดังก้อนเมฆ ในเวลาเช่นนี้นางไม่จำเป็นต้องฆ่าพวกเขาเลยแม้แต่น้อย ที่หอจงเลี่ยฉือ คนชุดดำที่รอบโจมตีพวกเราใช่เจ้าหรือไม่ ใช่แล้ว ข้าเอง แล้วในป่าคนที่ต้องการฆ่าแม่นางเสี้ยก็เป็นเจ้าหรือ ข้าเปล่านะ หลังจากพวกเจ้าจับลุ่ยอยู่ไปศาลต้าหลีซื่อ ข้าก็คิดแต่จะช่วยนางอย่างไร ข้าไม่ได้คิดจะฆ่าแม่นางเสี้ยเลยนะ คำพูดของผู้เจ้า อันไหนจริง อันไหนเท็จ แน่นอนว่าข้าตรวจสอบได้ แต่ตอนนี้ข้าทำได้เพียงจับตัวผู้เจ้าไปขังไว้ก่อน หากเจ้าเชื่อใจข้าก็รอให้ข้าสืบสวนก่อน อย่าได้กระทำการใดๆเองเด็ดขาดได้หรือไม่
พัฒนาขึ้นเยอะนะ ครั้งนี้ไม่แค่เห็นก็ชักดาบใส่แล้ว เจ้าเชื่อว่าพวกเขาเป็นฆาตกรจริง ๆ งั้นเหรอ มีการพัฒนาจริงๆ ตอนนี้รู้จักใช้สมองแล้วด้วย ข้าไม่ได้ฉลาดเหมือนเจ้านี่พ่อคนฉลาด แต่ข้าก็ดูออก ว่าที่เมืองเซ่าไปและหลี่ลั่วอยู่ยอมรับผิด นั่นเป็นเพราะต้องการปกป้องอีกฝ่าย แล้วอีกอย่างคนชุดดำที่เข้าปะมือในป่า ก็ไม่ใช่คนเดียวกันกับที่หอจงเลี่ยฉือ ไม่ใช่คนเดียวกันแน่ คดีนี้มีจุดน่าสงสัยอยู่เยอะ แล้วเจ้าคิดจะทำยังไงต่อ ถ้าหากเดินทางจุดนี้จนสุดทางแล้วยังไม่รู้ ถ้างั้นก็ต้องลองกลับไปที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง จุดเริ่มต้นที่เจ้าพูดถึงหมายถึงศพเหล่านี้เหรอ เจ้าสงสัยว่าตอนที่เมืองเซ่าไปพิสูจน์ศพเขาจะแอบทำอะไรงั้นเหรอ วันนั้นคนชุดดำที่อยู่ในป่าเจ้ายังจำอาวุธที่เขาใช้ได้อยู่ใช่ไหมข้ากำลังคิดว่า หากเข็มเล่มนั้น ยิงเข้ามาในร่างกายของคน มันจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยได้ไหม หากคนชุดดำเป็นฆาตกร และเข็มเล่มนั้นเป็นอาวุธสังหารจริง ก็ไม่แปลกที่พวกเราจะหาร่องรอยแผลอื่นบนศพไม่เจอ ข้าเจอแล้ว แต่ว่านี่ไม่ใช่จุดตาย อาศัยเป็นแค่ขนาดเล็กๆของเข็มนี้ ไม่มีทางที่จะทำให้คนตายได้ ข้าจำได้ว่าเข็มเล่มนั้นมีสีแดง เป็นไปได้ไหมว่าจะอาบยาพิษ เป็นเหมือนเดิม ไม่มีร่องรอยของยาพิษ หรือว่าเมืองเศร้าไปจะเล่นลูกไม้อะไร กับศพพวกนี้ เล่นลูกไม้เหรอ เจ้ารู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกไปไหม แปลกไปงั้นเหรอ เจ้าดูศพทั้งสี่นี่สิ ศพของนายท่านเตียวซานเก็บไว้ที่นี่เกือบจะเดือนกว่าแล้ว แต่กลับมีสภาพเหมือนศพของเฮ่อจิวเหวิน ตอนนี้เป็นช่วงที่ร้อนที่สุดในฤดูร้อน แม้จะใช้ก้อนน้ำแข็งมาลดอุณหภูมิ ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเก็บศพได้นานขนาดนี้ ระวัง พิษยิ้มขยี้บุกผาเจอแล้ว พิษนี้มีชื่อว่าพิษยิ้มขยี้บุกผาผู้ที่ถูกพิษนี้สภาพศพจะเก็บไว้ได้นาน ราวกับยังไม่ตาย หากว่าต่อจากนี้ไปข้าไม่สามารถอยู่กับเจ้าได้ เจ้าต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปนะ เข้าใจไหม เจ้าวางใจเถอะ ข้าจะไม่ให้เจ้าเป็นอะไรแน่ แต่เท่าปีข้าหาสาเหตุการตายที่แท้จริงของทั้งสี่คนพบแล้ว เจ้าเคยได้ยินพิษชนิดหนึ่งที่ชื่อพิษยิ้มขยี้บุปผาไหม ทำไมเหรอ เจ้าสงสัยว่าข้าเป็นคนวางยาพิษสินะ ใช่เจ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วก็ไม่ใช่ลู่อยู่ด้วย ข้าก็หวังว่าจะไม่ใช่ ในตำราแพทย์มีข้อมูลชนิดนี้ไม่มาก จึงยังไม่สามารถหาตัวคนที่วางยาพิษนี้ได้ ด้วยเหตุนี้ข้ากับแม่นางเสียจะต้องไปหุบเขา5 พิษกัน เพื่อสอบถามข้อมูลกับเซียนพิษ เจ้ารอข้ากลับมาก่อน หากพิสูจน์ว่าเจ้ากับแม่นางหลีบริสุทธิ์ได้ เมื่อถึงตอนนั้นแล้วข้าจะมารับผู้เจ้าออกจากศาลต้าหลีซื่อด้วยตัวข้าเอง ได้ ข้าจะรอเจ้า อืม เป็นยังไง พอใจไหม ที่เจ้าเรียกข้ามาเพราะเรื่องนี้เหรอ บอกตามตรงว่าเสียแรงเข้าไปเยอะเชียวละโชคดีที่ทำเสร็จทันนะ ไปเขา5 พิษครั้งนี้ เจ้าจะไม่มีอาวุธคู่กายไปด้วยได้ยังไง ไปไปเร็วทางนี้เร็วรีบเอาน้ำมาช่วยกันดับไฟเร็วเข้าแล้วช่วยกันดับหน่อยเร็วเข้าเลยมือหน่อย
แล้วนอกจากเมืองเซาไปและหลีลู่อยู่แล้วทั้งหมดออกมาได้หมดแล้วครับ เร็วเข้าเร่งมือหน่อยเร็วน้ำมาน้ำมาน้ำมาทางนี้ เจ้าทำอะไรอ่ะ ข้าจะไปกับเจ้าด้วย ไม่ได้ เจ้ารออยู่ที่นี่ ข้าจะไปด้วย ถ้าบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิ อาจจะเป็นอะไรไปงั้นจะทำยังไงอ่ะ เอาเร็วหน่อยเร็วหน่อย ตีเรนเจีย เร็วนี่เข้าไปนี่เข้าไปนี่เข้าไป เจ้าระวังตัวด้วย เร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วนี่ช่วยคนก่อนช่วยคนด้วยเร็วคนก่อนคนเอาก่อน ลู่อยู่ไปออกไปเร็วเข้าเร็วมาเดี๋ยวข้าแบกนางไปเองเข้าไประวังเข้าไป ระวังไปสิช่วยด้วยอยู่ ไป ก่อนไปสิ ไป ไป ไปช่วยฉันก่อนแล้ว เข้าไป เร็วเข้าเร็วโอ้ยอย่าแล้วไปน้ำด้วย ทางโน้นเร็ว เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า เขาไม่เป็นไรเศร้าไปยังอยู่ข้างใน น้ำมาแล้ว น้ำมาเร็วเข้าทางนี้มาเร็วเร็วหน่อยน้ เข้าไปเข้าไปเข้าไป ได้หมดแล้วใต้เท้าในโถงเจอศพร่างหนึ่งถูกเผาจนเกรียม น่าจะเป็นเมืองเศร้าไป เศร้าไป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  เศร้าไปข้าขอโทษข้าควรจะเชื่อเจ้า แต่วางใจเถอะข้าจะต้องหาฆาตกรตัวจริงให้ได้ข้าจะแก้แค้นให้เจ้าเองภูเขาพิษนี้อันตรายห้ามผู้ใดเข้าเป็นอันขาด ปันมาเลย อย่ายืนดูเฉยๆ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรจะจับขโมยต้องจับหัวหน้าก่อน
อาจารย์ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ จาน ท่านอาจารย์พระผู้เจ้าเป็นใครเห็นได้จะฆ่าท่านอาจารย์ของข้า ท่านจอมยุทธผู้นี้ถ้าเข้าใจผิดแล้ว เข้ามาหาเซียนพิษ แต่ไม่คิดเลยว่า เข้ามาก็เจอผู้เฒ่าท่านนี้นอนอยู่กับพื้น ข้ารู้แล้วพวกเจ้าต้องมาแก้แค้นท่านอาจารย์ข้าเป็นหน้า เขาก็คือเซียนพิษสินะ ข้าไม่สนว่าพวกเจ้าเป็นใคร วันนี้กล้าบุกหุบเขาฆ่าพิษมาฆ่าอาจารย์ของข้าฉะนั้นก็ยังคิดจะรอดกันไป ถ้าเข้า ได้ ใจผิดแล้วจริง ๆ ฟังข้าอธิบายก่อน เขาไม่ได้ฆ่าอาจารย์ของท่านจริง อย่ามาพูดไร้สาระ เจ้าเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมัน เจ้าดันไหวนะ ๆ ทอง ไม้ น้ำ ไฟ ดิน นี่คือค่ายก่อนห้าเบญจรงค์ทองชนะไม้ น้ำจึงวนกลับ ไปชนะไฟ ไฟเกิดดิน ดินเกิดทองสามอย่างนี้ไม่ถูกกันสามอย่างนั้นเป็นผู้ให้กำเนิด ตรงกลางเป็นตำแหน่งของดิน น่าจะเป็นประตูลับที่ปิดตาย ข้าหาคนไกลไม่เจอ เจ้าดูสิ รูปปั้นไปทางไหน เตียง เจ้าพนันกับข้าไหมล่ะ เจ้าเป็นยังไงบ้าง เจ้าวางใจเถอะก็ยังไม่ตาย หอร้อยพิษ ว่ากันว่า หอร้อยพิษนี้ของเสียนพิษ เป็นที่เก็บสะสมตำราพิษมากมาย นับร้อย และเป็นที่ที่เขาใช้คิดคนและทดลองพิษ ไม่คิดเลยว่าอยู่ที่นี่เอง เจ้ารู้ได้ยังไง ว่าบนเตียงมีกลไก ห้องนั้นกับที่นี่ล้วนออกแบบโดยใช้หลักค่ายกลห้าเบญจรงค์ขอแค่คิดตามหลัก8ทิศก็สามารถหาตำแหน่งของประตูทางออกนั้นได้ ทางนี้ นั่งลง ที่นี่คือหอร้อยพิษ จะต้องมียาแก้พิษงูแน่ เจ้าอดทนไว้นะ ข้าจะไปหาดูก่อน พิษงูเจอแล้ว จัดไปเลยลุย เฮ้ยไหน แซ่บ เฮ้ย เห็น ไอ้เจ้า ขอรับ ตอนที่
เจ้าสลบไปข้าได้เจอสิ่งนี้ นี่เป็นบันทึกของพิษยิ้มขยี้บุปผาพิษยิ้มขยี้บุปผาเป็นพิษประหลาดที่ได้สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นของทายาทตระกูลชางไม่เคยมีการสืบทอดออกสู่โลกภายนอก แต่ตระกูลชางได้ถูกฆ่าล้างตระกูลไปตั้งแต่เมื่อ 20 ปีก่อน โดยศัตรูคู่แค้นไม่เหลือรอดแม้แต่คนเดียวพิษยิ้มขยี้บุปผาก็เลยหายสับสูญไปด้วย ซึ่งหมายความว่าเบาะแสขาดหายไปอีกแล้ว พวกเราเสียแรงกันไปทั้งวันแถมยังเกือบไม่รอด สุดท้ายกลับสูญเปล่า ก็ไม่ใช่สักทีเดียว ใต้เท้าตี สมเป็นนางระบำอันดับหนึ่งแห่งนครหลวง หากเปรียบอินเพียวๆกับนางถือว่าต่างกันราวกับฟ้ากับเหวข้าจำได้ว่าเสี่ยวขุยเคยบอกว่า แม้อินเพียวๆจะแย่งระบำนางฟ้าบอยบินไปได้ แต่ก็มีท่วงท่ามากมายที่นางไม่สามารถทำได้เจ้าดูสิท่วงท่านี้อินเพียวๆทำไม่ได้ เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ ใต้เท้าทั้งสอง เราเพิ่งกลับมาจากหุบเขาห้าพิษ ผ่านมาทางนี้พอดี สืบความได้หรือไม่ เซนพิษตาย เซียน แล้ พิษ ว ตายแล้วแล้วเราเกือบถูกเข้าใจผิดว่าเป็นฆาตกร โชคดีที่สิทธิ์ของเขายังเชื่อป้ายสารต้าหลีซื่อป้ายนี้ข้ารับปากว่าจะช่วยพวกเขาหาตัวฆาตกร พวกเขาก็เลยยอมปล่อยตัวเข้ามา แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้ข้อมูลใดๆมาเลย แม่นางหลี เจ้าจะไปแสดงที่จวนโกกงจริงเหรอ ข้ารู้ว่าพวกท่านกังวลใจเรื่องใด แต่ข้าเชื่อว่าจะสุขหรือทุกข์ขึ้นอยู่กับสวรรค์ ข้ายังมีคนในหอหวินเก๋อฟางกว่า100 คนที่ยังรองเงินอยู่อีกนะ ข้าไม่ไปไม่ได้ เจ้าวางใจเถอะข้ารับปากเศร้าไปแล้ว ว่าจะดูแลคุ้มครองเจ้า ขอบคุณใต้เท้าตี ระบำนางฟ้าโบยบินของแม่นางหลีเมื่อครู่ช่างงดงามราวกับนางสวรรค์จริงๆ ท่วงท่านางสวรรค์เก็บดาวเมื่อครู่นี้ หากไม่ได้ฝึกฝนมาเป็น10 ปี ก็ไม่มีทางทำได้อย่างแน่นอน ใต้เท้าตีชมเกินไปแล้ว เป็นแค่การแสดงเล็กๆ บนผืนผ้าเท่านั้น ไม่ควรค่ากับการชมขนาดนี้ ดีข้ายังมีงานต้องกลับไปทำที่ศาลต้าหลีซื่อพวกข้าขอตัวก่อน เชิญใต้เท้า นี่ฟังดูผ่านแล้วเชียวว้าวเฟยเทียนสำนักฤทธิ์แล้วเฟยเทียนจะออกฆ่าคนอีกแล้วเฟยเทียนสำนักฤทธิ์แล้วเฟยเทียนจะออกฆ่าคนแล้วแต่ท่านเตียวซานหัวหน้าผู้ฝึกสอนที่จมน้ำตายพวกท่านจำได้ไหม จำได้ หากนับเขาด้วย ตอนนี้ก็มีคนตายไป4 คนแล้ว 4 คนแล้วเหรอ คน เนี่ย เหรอเนี่ย 4 คนแล้วเหรอ ว่าแต่เฟยเทียนในหอจงเลี่ยฉือเนี่ย หลังจากที่ฆ่าคนติดต่อกันไป4 คน เมื่อคืนนี้ก็สำแดงฤทธิ์อีกแล้ว จริงเหรอ เป็นไปได้ยังไง ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครที่จะเป็นผู้เคราะห์ ข้าก็เห็ ร้าน ย ว่า ร้าน าย งไม่ ต่ ได้ อ มีอะไร ไป ผิดปกติ หรือว่าพวกเราคาดการณ์กันผิดแล้ว เพราะว่าไม่มีอะไรผิดปกติแบบนี้ ยิ่งผิดปกติ ฝีมือข้าเปรียบกับเจ้าแล้วเป็นยังไง เจ้าฉลาดจริง ๆ ใช้วิธีพลางตาก็สามารถหลอกทุกคนได้ แต่น่าเสียดายที่ยังถูกข้าจับพิรุษได้อยู่ดี ที่กล่าวว่าเฟยเทียนสำแดงฤทธิ์แท้จริงแล้วก็คือวาดรูปเฟยเทียนบนผนังให้เสร็จ จากนั้นก็ใช้น้ำผึ้งทาลงไปบนฝาผนังรอให้เวลาที่เหมาะสม แล้วจัดการใช้มดให้พวกมันอยู่บนน้ำผึ้งเมื่อมันกินน้ำผึ้งจนหมด
ภาพวาดเฟยเทียนบนฝาผนังก็จะปรากฏขึ้นทันที ส่วนเจ้าก็ใส่ยาพิษชนิดออกฤทธิ์ช้าไว้ในน้ำผึ้งมดกินน้ำผึ้งจนหมด ก็พากันตายแบบไร้หลักฐาน พูดไปแล้วนี่เป็นเพียงลูกไม้ตื้นๆเท่านั้น แค่อาศัยความกลัวของผู้คนจึงไม่ถูกจับได้สักที วันนี้ข้าใช้วิธีเดียวกับเจ้า ผลงานของข้าเจ้าพอใจหรือไม่ แม่นางหลี เป็นเจ้าจริง ข้าควรรู้แต่แรกว่านี่เป็นแผนของเจ้า เพียงแต่ข้า เพียงแต่เจ้ามั่นใจมากเกินไป เจ้าไม่เชื่อว่าจะมีใครจับพิรุธลูกไม้นี้ของเจ้าได้ ดังนั้นไม่ได้ยินว่าเฟยเทียนสำแดงฤทธิ์อีกครั้ง เจ้าเลยต้องมาดูด้วยตนเอง ข้าควรฆ่าเจ้าซะตั้งแต่แรก เจ้าเป็นใครกันแน่ เจ้าก็รู้ดียายต้องถามข้าอีก 20 ปีก่อน ตอนที่ตระกูลชางถูกฆ่าล้างตระกูลเจ้าอยู่ที่ไหน คืนนั้นบ้านตระกูลชางไฟไหม้ลุกลามสว่างเจิดจ้าเสียงร้องระงม พวกเราตระกูลชางต่างก็สู้สุดกำลังข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็รอดมาได้ เมื่อข้าฟื้นขึ้นมาก็พบว่า บนโลกใบนี้ไม่มีตระกูลชางอีกต่อไปแล้ว เจ้าใช้สิ่งนี้ฆ่าอินเพียวๆและคนอื่นๆใช่ไหม คนโลภก็ต้องเจอกับความวิบัติข้าทำงานเพื่อหอหวินเก๋อฟางมาตั้งหลายปีเจียวเหนียงกลับร่วมมือกับหวินเพียวๆแล้วนะท่านเตียวซานแย่งระบำนางฟ้าของข้าไป หรือพวกเขาไม่สมควรตายอย่างนั้นเหรอ ๆ เจ้าจะไถ่ตัวเองและออกไปจากหอวินเกอฟาง เหตุใดยังต้องใส่ใจเรื่องพวกนี้ด้วย ไถ่ตัวเหรอ คิดว่าเหตุใดข้าจึงไม่ไปสักทีล่ะเจียวเหนียงรู้ว่าข้าต้องการไถ่ตัวนางก็เรียกราคาสูงถึง1,000 ตำลึง เงินที่ข้ากับเศร้าไปออมกันมาไม่มีทางพอนางให้หวินเพียวๆแย่งระบำนางฟ้าโบยบินไปจากข้าก็เพื่อไม่ให้ข้าดัง ยิ่งไม่มีโอกาสไถ่ถอนตัวได้เลยในเมื่อพวกเขาไม่ยินยอมให้ข้าสมหวัง ก็อย่ามาโทษข้าว่าไม่ปล่อยพวกเขาไป คนละโมบโลภมากอย่างพวกเขาในเมื่อสวรรค์ไม่จัดการข้าก็จะจัดการแทนสวรรค์เองนายท่านเตียวซานเป็นคนชั่วช้าสามานปกติมักใช้กำลังตบตีด่าทอพวกนางระบำแต่กลับใช้อำนาจผู้ฝึกสอนขโมยท่าร่ายรำของข้าไปข้าจึงเริ่มจากเขาส่วนหวินเพียวๆอยากมีชื่อเสียงจนเสียสติในเมื่อนางอยากแสดงระบำข้าก็ให้นางได้แสดงสมใจให้นางได้ตายตอนที่ตนเองสวยที่สุดชิวเหนียงจริงๆไม่จำเป็นต้องตายก็ได้นางยอมที่จะทำให้จวนกัวกงไม่พอใจแต่กลับไม่ยอมให้ข้าไปแสดงแทนหวินเพียวๆข้าเห็นแก่ความสัมพันธ์ที่มีมาหลายปีจึงเลือกวิธีตายที่ดูสวยงามให้นาง แล้วเฮอจือเหวินล่ะ เหตุใดเจ้าต้องฆ่าเขา เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการเฟยเทียนฆ่าคนนี้ด้วยเช่นกัน เฮอจือเหวินเขาเป็นแค่คนโง่คนหนึ่งนอกจากวาดรูปแล้วเขาก็ไม่รู้สิ่งใดอีกแค่ข้าโปรยเสน่ห์ให้นิดหน่อยเขาก็ยินยอมทำทุกอย่างให้ข้าสุดใจแล้ว วิธีทำให้เฟยเทียนแสดงฤทธิ์โดยใช้มด ก็เจ้าน่ะสินะเป็นคนสอน เดิมทีทุกอย่างกำลังไปได้สวย แต่น่าเสียดายที่เฮอจือเหวินก็เหมือนคนพวกนั้นเขาละโมบโลภมากเขากล้าพูดว่าอยากแต่งงานกับข้าทั้งยังคิดที่จะใช้เรื่องนี้มาบีบบังคับข้าเลยต้องฆ่าปิดปากเขา แล้วเมืองเศร้าไปล่ะ เจ้าจริงใจต่อเขาไม่ใช่เหรอ แล้วเหตุใดจึงฆ่าเขาด้วย เศร้าไปถือเป็นอุบัติเหตุ วันนั้นข้าได้ยินเศร้าไปคุยกับท่านจึงรู้ว่าท่านสืบพบพิษยิ้มขยี้บุปผาแล้วข้าจึงกลัวความจริงจะเปิดเผยจึงวางเพลิงในวันนั้นให้ท่านเข้าใจผิดว่าฆาตกรตัวจริงต้องการฆ่าปิดปากพวกเราแต่ไม่คิดเลยว่าเศร้าไปจะโชคร้าย ถ้าเศร้าไปยังมีชีวิตอยู่ แล้วรู้ว่าเจ้าใจคอโหดเหี้ยมเช่นนี้ คิดว่าเขาคงเสียใจไม่น้อย ที่หลงช่วยคนผิด ใต้เท้าตีข้ารู้ว่าโทษของข้ามันหนักหนาสาหัสมากแต่ข้าไม่มีสิ่งใดยึดเหนี่ยวข้าไว้กับโลกใบนี้อีกแล้วมีเพียงแค่เศร้าไปขอพวกท่านบอกเศร้าไปด้วยหากชาติหน้ามีจริงข้าขอได้พบกับเขาอย่างไร้มนทินอีกครั้ง หลีลู่อยู่ หลีลู่อยู่
เศร้าไป เจ้าเชื่อหรือไม่ ว่าเจ้าได้รักคนผิดแล้ว ได้เท้า ด้วย ตี เท้าตีคุกเจียงซื่อเจียงแจ้งว่าในเมื่อคดีหอหวินเก๋อฟางคลี่คลายแล้ว ก็ให้นำศพพวกเขาส่งคืน ใครว่าคลี่คลายแล้ว พวกเจ้าไปก่อน ข้าจะไปบอกคุกเกียงซื่อเจียนเอง หลายวันก่อนคนที่จมน้ำตาย คุกเจียงซื่อเจียนให้พวกเขานำศพไปฝังท่าน ใต้เท้า ไม่มีศพคนที่จมน้ำตาย ไม่ทราบว่าท่านนำไปเก็บไว้ที่ใด ไม่มีเลย ศพร่างนี้หายไปไหนแล้ว วันสุดท้ายที่พวกเจ้าเห็นศพนั้นน่ะเมื่อใด น่าจะเป็นวันที่คุกไฟไหม้ หลังจากนั้นก็ไม่ได้สังเกตอีกเลย หนีรู้อยู่ ข้ารู้ด้วยว่าเจ้าจะต้องปกป้องผู้ใด เศร้าไป หากหลีรู้อยู่รักเจ้า ก่อนหน้านี้จะยอมให้หลุมศพของเจ้ารกร้างไปด้วยต้นหญ้าเช่นนี้ได้อย่างไร ว่าไงนะพวกเขาล้วนตายด้วยพิษยิ้มขยี้บุปผาเหรอ พ่อบุญธรรมก็รู้จักพิษนี้ด้วยเหรอ เมื่อก่อนตอนที่ออกรบทั่วล่าก็เคยได้ยินข้าเกลียดพวกที่ชอบใช้พิษที่สุด ดังนั้นก็แค่เคยได้ยินผ่าน คนร้ายใช้เลือดพิษกับน้ำแข็งทำเป็นเข็มพิษ แทงเข้าสู่ร่างกายคน น้ำแข็งก็จะกลายเป็นน้ำ เหตุนี้ผู้ชนสูตรจึงหารอยแผลหรือร่องรอยการถูกพิษไม่พบ ๆถ้าเช่นนั้นก็เป็นพิษที่ร้ายกาจมาก นี่แล้วคนร้ายที่ใช้พิษตายแล้วจริงเหรอ ใช่ต่อหน้าข้ากับตีเหลินเจียนางฆ่าตัวตายไปแล้ว เช่นนั้นกฎนี้ คนที่ใช้พิษร้ายกาจนี้ หากปล่อยไปก็จะมีแต่เป็นอันตราย พ่อบุญธรรม ช่วยเล่าให้ข้าฟังอีกครั้งได้หรือไม่ ว่าปีนั้นท่านพ่อของข้าตายอย่างไร เจ้าถามเรื่องนี้อีกทำไมกัน ตอนที่ท่านพ่อตายข้ายังเล็กนัก ส่วนท่านแม่ข้าก็แทบจะจำไม่ได้เลย ช่วงนี้ข้ามักฝันถึงท่านพ่อข้าเลยคิดว่ามันน่าจะมีอะไร ปีนั้นพ่อของเจ้าออกไปรบกับข้า พวกเราเข้าไปติดกับดักของศัตรู เขาช่วยปกป้องข้า จึงถูกธนูยิงตาย ข้าจำได้ว่าตอนที่ท่านพ่อตายนั้น ทัพใหญ่ได้ชัยชนะแล้วนี่ แล้วก็กำลังเดินทัพกลับ ใช่ ระหว่างเดินทัพกลับก็ถูกกับดักของศัตรู ต้องโทษที่ตอนนั้นข้าชะล่าใจเกินไปเยาหวน ข้าเป็นหนี้ชีวิตพ่อของเจ้า พ่อบุญธรรมอย่าพูดแบบนี้สิ ข้าไม่ดีเอง ข้าไม่ควรพูดถึงเรื่องเก่านี้อีกสันอู่จินยังมีงานต้องสะสางอีกมากข้าขอตัวก่อน ไปเถอะ คนนี้จำได้ง่ายมาก มือขวาเขามี 6 นิ้ว เป็นเช่นนี้จริง แม่นางเสีย ป้าหู ตีรันเสียจะกลับมาเมื่อไหร่ข้าจะรู้ได้อย่างไรกัน อีกอย่างได้เท้าตีออกไปข้างนอก เขาก็ไม่จำเป็นต้องบอกข้านี่ เดี๋ยว แม่นางอย่าเพิ่งร้อนใจไปนี่ก็มืดมากแล้ว อีกประเดี๋ยวใต้เท้าตีคงกลับมา แม้ตอนนี้ท่านจะออกไปหาเขา ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ใดไม่ใช่เหรอ อ่ะวันนี้ที่โรงครัวตุ๋นซุปไก่ข้าเลยยกมาให้ท่านถ้วยหนึ่ง กินมันตอนที่ยังร้อนอยู่แล้วรอใต้เท้าตีอยู่ที่นี่เถอะ นี่ กินตอนที่ยังร้อนอยู่นะเย็นแล้วจะไม่อร่อย ขอบคุณป้าหู ไม่ต้องเกรงใจ
เท้าเสี้ยดูเว่ยออกไปตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังไม่กลับมา หากนางกลับมาแล้ว รบกวนท่านช่วยบอกนางว่าติ๋วเหรินเจียมีธุระจะคุยด้วยเยาหวนไม่อยู่ที่เซินอูจิน แล้วก็ไม่ได้ไปที่จวนกัวกง หรือนางจะมาหาข้า ใต้เท้าตีใต้เท้า ดึกมากแล้วข้าต้มชาสมมาให้ ท่านก็พักผ่อนเร็วหน่อยเถอะ ได้ ขอบคุณเป้าหู ไม่เป็นไรมา ดื่มตอนยังร้อนนะ ได้ เอาเดี๋ยวก่อนป้าหู หืม วันนี้แม่นางเสียได้มาที่นี่ไหม เออ วันนี้ข้าโมวแต่ยุ่งอยู่ในโรงครัว แต่ก็ไม่เห็นนางนะ ดี แต่ใต้เท้า รีบดื่มตอนยังร้อนเถิดจะได้สบายท้อง ที่เหลินเจีย เจ้าฉลาดแล้วยังไง สุดท้ายก็ตกมาอยู่ในกำมือข้าอยู่ดี เจ้าเป็นใครกันแน่ เรื่องนี้ เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ แต่เจ้าก็วางใจเถอะ ข้าไม่ได้คิดจะเอาชีวิตเจ้าในตอนนี้ เพียงแค่เจ้า อยู่ที่นี่อย่างสงบเสงี่ยมไม่กี่วัน ข้าก็จะปล่อย เจ้าไปเอง เกรงว่าจะไม่ได้ หากข้าเปิดโปงแผนร้ายเฟยเทียนฆ่าคนของเจ้า เจ้ายังจะปล่อยตัวเข้าไปง่ายๆอยู่อีกเหรอ ข้าดูเจ้าผิดไปจริง หากข้าเดาไม่ผิดแล้วล่ะก็ เจ้าคงเป็นคนชุดดำที่รอบฆ่าแม่นางเสี้ยในป่า แล้วก็เป็นคนที่รอดชีวิต จากการฆ่าล้างตระกูลชางเมื่อ 20 ปีก่อน อินเพียวๆและคนอื่นๆ ก็ล้วนถูกเจ้าใช้พิษทำให้พวกเขาตาย ส่วนหลีลั่วอยู่ ก็เป็นคนที่มารับความผิดแทนเจ้านั่นเอง ๆ ดูเหมือนว่าจะปล่อยเจ้าไปไม่ได้แล้ว จนถึงตอนนี้แล้ว เจ้ายังปกป้องเขาอยู่อีก ถือว่าข้าเลือกคบเพื่อนไม่ผิดจริงๆ เศร้าไป ไม่เจอกันนานเลยนะ ข้ารู้อยู่แล้วว่าปิดบังเจ้าไม่ได้ วันที่เจ้าตายในกองเพลิง หลีลั่วอยู่เศร้าเสียใจไปอย่างมาก ความเจ็บปวดในตอนนั้นเป็นเรื่องจริง แต่ไม่กี่วันหลังจากนั้น ตอนที่ข้าได้พบนางอีกครั้ง ความเศร้าของนางยังคงอยู่ แต่ว่าในสายตานางกลับไม่มีความเจ็บปวดจากการเสียคนรักไป นางรักเจ้ามาก แล้วนางจะปล่อยให้หลุมศพของเจ้ารกร้างเต็มไปด้วยต้นหญ้าได้อย่างไง จนมีคนมาพบว่าที่โรงเก็บศพ มีศพนิรนามศพหนึ่งหายไปข้าจะนึกขึ้นมาได้ ว่าอาจจะถูกนำไปสลับตัว การแสดงออกทุกอย่างของหลีลั่วอยู่นั้น เป็นเพราะนางรู้ว่าเจ้าไม่ได้ตาย ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะสืบไปถึงลั่วอยู่ได้ อย่าไปคิดเลยว่าเจ้าจะสืบได้ว่าหวินเพียวๆและคนอื่นตายเพราะถูกพิษ ไฟไหม้ครั้งนั้นก็เพื่อเบี่ยงข้อสงสัยของข้ากับลั่วอยู่ แต่ไม่คิดเลยว่า เจ้าจะฝ่าเข้าไปในกองเพลิงเพื่อช่วยข้า นั่นเพราะว่าข้านับเจ้าเป็นเพื่อนข้าจริง ข้าเลยจะไม่ฆ่าเจ้า แต่ก็ไม่ให้เจ้าทำลายแผนการของพวกเราเช่นกัน ๆ ผู้เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ เศร้าไป ไม่ต้องพูดอะไรกับเขาแล้ว คนพูดนี้ ต้องตายวันนี้ ท่านแม่ ขอร้องละ คนที่ตาย มีมากเกินพอแล้ว ปล่อยเข้าไปเถอะ เศร้าไป เจ้าถอยไป ท่านแม่ เป็นไปไม่ได้ ในชานั้นข้าใส่ยาสลายเอ็นลงไปแล้วนี่ ข้าไม่ได้ดื่มชานั่นน่ะสิ เจ้าบอกว่าไม่ได้เจอกับแม่นางเสี้ย แต่แขนเสื้อของเจ้า มีกลิ่นกายของนางติดอยู่ แม้รูปลักษณ์ของเจ้าจะดูสูงอายุ แต่นิ้วมือทั้ง10กลับเรียวสวย ผิวดูเต่งตึงเนียนขาว
ไม่เหมือนคนที่มีอายุเลยสักนิดข้าจึงทำทีว่าดื่มชาแก้วนั้นเพราะอยากรู้ว่าเจ้ามีแผนการอะไรกันแน่ เยี่ยม สมแล้วที่เป็นตีเหลินเจียถึงว่าไปของข้าจึงปกป้องเจ้านัก พิษยิ้มขยี้บุปผาเป็นพิษพิสดารในตระกูลช้าง สามารถทำให้ใบหน้าไม่แก่เท่าได้จริง แล้วยังไง ใบหน้าไร้ริ้วรอย แต่ใจข้ามันแหลกสลายตายไปนานแล้ว จะโทษก็ต้องโทษที่เจ้าฉลาดเกินไป ๆ เจ้าเอาชนะข้าไม่ได้หรอกอย่าดึงดันทำความผิดต่อไปอีกเลย ช่างข้า เจ้ายืนรออะไร หรือจะยืนดูแม่ตายอยู่ที่นี่ ท่านแม่ ตีรันเจียหากเจ้าไม่ยอมจำนนข้าจะให้นางตายไปกับเจ้า ท่านแม่ อย่าฆ่าคนอีกเลย ตอนนี้เราได้ล้างแค้นแล้ว เราจะหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้า ไม่มีใครทำอะไรเราได้ มีคนตายมากเกินพอแล้ว แล้วตอนที่ตระกูลช้าง107 คนถูกฆ่าตาย เหตุใดจึงไม่มีใครมาช่วย แต่พวกเขาไม่เกี่ยวด้วย หากท่านจะฆ่าพวกเขาจริงๆมันก็ฆ่าไปด้วยเลย ถึงยังไงข้าก็เป็นคนตายอยู่แล้ว เจ้า ฟังพวกเขาไว้นะ เศร้าไปนี่จะช่วยคนผิดให้ทำความผิด เจ้าลองนึกถึงแม่นางหลี นางยอมตายเพื่อรับผิดแทนท่านแม่ของเจ้า หาไว้เพราะเจ้าตามสื่อไม่ปล่อย จะไปดึงนางเข้ามาเกี่ยวด้วยได้ยังไง สืบสวนคดีเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของข้า เจ้าเองก็รู้ดีอยู่นี่นะ เศร้าไป ไม่ว่าเจ้ากับท่านแม่ของเจ้าจะมีความแค้นและมีความทุกข์เพียงใด ก็ไม่ควรที่จะทำร้ายคนบริสุทธิ์เหล่านั้น คนบริสุทธิ์ บนโลกนี้ มีใครที่บริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆบ้าง คนในตระกูลท่านแม่ถูกฆ่าตายหมด นางเห็นพ่อแม่ของนางตายต่อหน้าต่อตานางไม่ใช่คนบริสุทธิ์เหรอลูกอยู่ถูกรังแกที่หอหวินเก๋อฟางนางไม่ใช่คนบริสุทธิ์งั้นสิ แต่นางไม่เคยคิดที่จะฆ่าคนเหล่านั้นล้วนเป็นเพราะเจ้า เศร้าไป เจ้ากับท่านแม่ของเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ เจ้าคิดจะลอบฆ่าเหยียนกัวกงใช่ไหม เจ้ารู้ได้ยังไง 20 ปีก่อนตระกูลช้างถูกฆ่า คนที่เป็นหัวหน้านำกำลังพลไป นามว่าเซี่ยหลิงเขา คือพ่อของข้าเอง ข้าปกปิดเจ้ามาตลอด ตอนที่อยู่หอร้อยพิษ นอกจากตำราร้อยพิษแล้วข้ายังพบความจริงเมื่อ 20 ปีก่อน เกี่ยวกับการฆ่าล้างตระกูลช้างครั้งนั้น ปีนั้นเหยียนกัวกงยังเป็นแค่แม่ทัพเพี้ยวฉี พ่อของข้าเป็นคนสนิทของเขา พ่อของข้าไปฆ่าล้างตระกูลช้างคงได้รับคำสั่งจากเหยียนกัวกงเป็นแน่ ไอ้อสุรกาย มึงเศร้าไป หากท่านแม่เจ้าไปลอบฆ่าเหยียนกัวกงจริง เจ้าก็ต้องรีบไปห้ามนาง ข้าอยู่ข้างกายเหยียนกัวกงมาหลายปี ท่านแม่ของเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาแน่ ท่านแม่ข้ารอวันนี้มา 20 ปี ต่อให้ครั้งนี้เขาจะเก่งกาจเพียงใด ก็ไม่มีทางหนีรอดไปได้หรอก มา
หวานป้าย ฮ่องเต้อูทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปี พวกเจ้าออกไปอยู่ข้างนอกขอจงเลี่ยชื่อให้หมดข้าจะถวายพระพรที่นี่เพื่อขอพรฮ่องเต้ห้ามผู้ใดเข้ามารบกวนเด็ดขาด ครับ เว่นจืออัน เจ้ายังจำข้าได้หรือไม่ เฮ้ยเจะเป็นใคร ไม่เจอกัน 20 ปี แม้แต่เสียงข้า เจ้าก็ฟังไม่ออกแล้วเหรอ ไม่เป็นไปไม่ได้ จะไม่มีทางที่จะมีชีวิตอยู่หรอกไม่มีทาง ข้าไม่ควรที่จะมีชีวิตอยู่จริงๆ ข้าควรตายไปตั้งแต่คืนนั้นเมื่อ 20 ปีก่อน ข้าควรจะตายไปด้วยน้ำมือสามีตัวเอง เจะคิดจะมาล้างแค้นเหรอมาซิ ข้าไปถึงกัวกงรบชนะมาทั่วสารทิศฆ่าคนในสนามรบมามากมายนับไม่ถ้วนก็แค่คนร้อยกว่าคนในตระกูลชาของเจ้าต้องให้วิญญาณที่ตายใต้คมดาบของข้าทั้งหมดจะมาเอาชีวิตข้าก็ไม่กลัว ปีนั้นเจ้าอยากแต่งกับองค์หญิงเพื่อเลื่อนยศตำแหน่ง เจ้าถึงกับส่งคนไปฆ่าลูกเมียของตัวเอง ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันนี้ วันที่ข้าเฝ้ารอ ข้าผิดอะไรใครๆก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นเป็นเพราะเจ้าไม่ยอมถอยหนีมายังไงเล่าจะมีบังคับข้าเอง 20 ปีแล้ว ท่านพ่อ ท่านแม่ ในที่สุดข้าก็จะได้ล้างแค้นให้พวกท่านแล้ว แค่พิษไร้สติคิดว่าจะทำอะไรข้าได้อย่างนั้นเหรอ เจ้าหลอกข้า พิษยิ้มขยี้บุปผาแห่งตระกูลช้างปรากฏขึ้นในฉากอันช่วงนี้ จะคิดว่าข้าไม่เตรียมตัวป้องกันเลยเหรอที่ข้าสั่งทหารนี่ออกไป เพื่อล่อให้เจ้ามาที่นี่ 20 ปีก่อนเสี่ยหลิงหักหลังข้าจริงๆ มันบังอาจปล่อยให้เจ้ามีชีวิตรอดมาจนบัดนี้ นั่นเป็นเพราะเขาไม่จิตใจเมตตา ไม่เหมือนเจ้าที่ใจคอโหดร้าย เพื่อเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์แม้แต่ลูกเมียตัวเองก็ฆ่าได้ เจ้ามันไม่ใช่คน หลายปีมานี้ใช้เลือดพวกข้าแลกเป็นเงินทองเสื้อผ้าอาหาร เจ้ายังกินอิ่มนอนหลับได้เหรอ 20 ปีก่อนเจ้ารอดไปได้ ก็ควรจะไปมีชีวิตใหม่ของเจ้าแต่นี่เจ้ากลับคิดจะกลับมาฆ่าล้างแค้นข้าเจ้านี่มันหาเรื่องตายจริงๆข้าจะทำให้เจ้าตายสมใจ ท่านแม่ ท่านแม่ ท่านแม่ไม่เป็นไรนะ เจ้าเรียกนางว่าไงเนาะ คิดไม่ถึงสินะ ไม่เพียงแต่ข้าไม่ตาย ลูกชายเราก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วย ที่เราสองคนแม่ลูกมีชีวิตอยู่มาถึงวันนี้ ก็เพื่อมาฆ่าอสูรร้ายอำมหิตเช่นเจ้า ความแค้นระหว่างข้ากับเจ้า มาสสางกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวก่อนฆ่าลูกเมียตัวเอง ทั้งยังฆ่าคนตระกูลชางจนสิ้น ทั้งหมด107 ชีวิต วันนี้ข้าจะจับเจ้ากลับศาลหลี่ซื่อเพื่อใช้กฎหมายจัดการกับเจ้า ข้าเป็นถึงกัวกง จะทำเช่นนั้นได้ยังไง ต่อให้เป็นกัวกงทำผิดก็ต้องรับโทษ เป็นถึงกัวกงรู้กฎหมายบ้านเมืองดี ยิ่งต้องรับโทษ ตีลันเจีย ไม่เป็นไรนะ พ่อบุญธรรม เจ้าไม่เกี่ยวหลบไป พ่อบุญธรรม อย่าหวน เจ้าคงคิดจะหักหลังข้าแล้ว พ่อบุญธรรม
ยังจำที่ข้าเคยถามท่านได้ไหมปีนั้นท่านพ่อข้าตายยังไง เพราะเขาปีนั้นพ่อเจ้าได้รับคำสั่งให้ไปฆ่าล้างตระกูลชางแต่สุดท้ายเขาใจอ่อนยอมปล่อยพวกเราสองแม่ลูก แต่ไม่คิดเลยว่าขณะที่เดินทางกลับวังหลวงเขากลับถูกฆ่าปิดปากเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ ถ้าใช่แล้วจะทำไมอย่าคิดจะแก้แค้นอย่างนั้นหรอก พ่อบุญธรรม ท่านเลี้ยงข้ามา10 กว่าปี ข้ารักและเคารพท่าน เพื่อท่านแล้วแม้แต่ชีวิตข้าก็สละให้ท่านได้ ข้าไม่คิดเลยว่า คนที่ข้าเคารพรักมาหลายปี จะกลายเป็นคนที่ฆ่าพ่อแท้ๆของตัวเอง ข้ารู้อยู่แล้วเจ้ามันก็เป็นหมาป่าที่เลี้ยงไม่เชื่องอยากจะกล้าค้านอย่างนั้นเหรอได้พวกเจ้าเข้ามาพร้อมๆกันเลยถึงยังไงวันนี้พวกเจ้าจะไม่มีใคร รอดชีวิตออกมาจากเฟยเทียนถัง สมัย ท่านแม่ท่านแม่ท่านแม่ เยาหวน ท่านแม่ เยาหวน ไปแม่ขอโทษจริงๆ แม่ไม่ควร ที่จะเอาความแค้นมาทำลายชีวิตเจ้า รับปากแม่นะ ว่าตั้งแต่วันนี้ไป เจ้าจงทำสิ่งที่เจ้าอยากทำตีเหลินเจีย ข้าเป็นคนลงมือฆ่าทุกคนเอง มือของไปไม่เคยเปื้อนเลือด ข้าขอร้องท่าน ข้าขอร้องท่าน ท่านโปรดวางใจเถอะข้าจะจัดการทุกอย่างอย่างยุติธรรม ท่านแม่ ท่านแม่ ไปไปท่านแม่ ท่านแม่ เยาหวน เยาหวน ตีเหลินเจีย ปกติข้ากลัวที่สุด กลัวว่าคนอื่นจะดูถูก ที่ข้าเป็นหญิง มีเพียงเจ้าเมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้า ข้าจึงได้เป็นหญิงจริงๆ ข้าอยาก จะไปกับคนที่รัก ไปเที่ยวทะเลสาบนั่งชมจันทร์ เดินเล่นบนหิมะ ตามหาดอกไม้ เยาหวน ยามนี้มีตีเหรินเจแห่งศาลเจ้าต้าหลินซื่อได้คลี่คลายคดีอย่างมหัศจรรย์ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน แบ่งเบาภาระราชสำนักเป็นขุนนางที่ดี
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหูนยศให้เป็นขุนนางเศร้าชิงตำแหน่งสูงสุดแห่งศาลต้าหลีซื่อเหยียนกัวกงหวนเจืออันฆ่าบุตรภรรยาช่อฉนหมิ่นเบื้องสูงโทษตัดศีรษะประหารชีวิต แต่ด้วยเคยมีคุณงามความดีมาก่อน จึงโปรดเกล้าให้ฆ่าตัวตายเพื่อถนอมศพได้ ท่านแม่ดูอยู่ นี่เป็นบทเพลงที่พวกเจ้าชื่นชอบที่สุด ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ข้าเมืองเศร้าไปคนนี้ จะขอมาอยู่เป็นเพื่อนกับพวกเจ้าที่นี่ จากนี้ไปข้าจะทำตามที่พวกเจ้าปรารถนา ปล่อยวางเรื่องอดีต แล้วจากนั้น จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม่นางเสียได้รับบาดเจ็บสาหัสจนทำให้ลมปราณไหลย้อนกลับ ส่วนเรื่องที่นางจะฟื้นเมื่อใดนั้น มีเพียงสวรรค์เป็นผู้กำหนด เยาหวน ที่หลังบ้านนี้ข้าได้ปลูกต้นเหมยแดงเอาไว้ ก่อนที่หิมะจะตก เจ้าต้องตื่นขึ้นมาดูนะก็ยังรอเจ้าอยู่ที่นี่ แล้วเราจะได้ชมดอกเหมยด้วยกัน 天外一年又一年，风吹散时间。今夜长安月圆，往事又浮现。梦里回首千百年，沧海永无边。奈何一生风雪，旧恨染满天。天悠悠，晴天一老，秋歌催人乡。刀剑